วัสดีค่ะ ก็มาถึงการทดลองที่ 8 แล้วนะคะ เป็นการหาอุณหภูมิสารละลายวิกฤตของระบบฟีนอลน้ำวัตถุประสงค์ของการทดลองแสดงดังสไลด์นี้นะคะ เรามาเริ่มดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนี้กันก่อนนะคะ ของเหลว2ชนิดใดๆที่สามารถละลายกันได้บางส่วน หากเราเพิ่มปริมาณของสารตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปในสารละลายผสมนั้นนะคะ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย สารละลายจะเกิดการอิ่มตัว จากนั้นของเหลวทั้งสองก็จะแยกชั้นออกจากกัน ดังเช่นในระบบฟีนอลน้ำที่เราจะศึกษาในวันนี้นะคะ แผนผังวัฏภาคหรือเฟสไดอะแกรมของเหลวผสมนี้นะคะแสดงทางด้านขวามือนี้นะคะ สมมุติให้แกน x เป็นองค์ประกอบของฟีนอลนะคะในสารละลายผสมระหว่างฟีนอลและน้ำและแกน y เนี่ยเป็นอุณหภูมิหากเราเพิ่มปริมาณของฟีนอลไปเรื่อยๆนะคะในช่วงแรกๆเนี่ยส่วนผสมก็จะยังคงเห็นเป็นเนื้อเดียวกันอยู่นะคะที่ปริมาณฟีนอลน้อยๆแบบนี้นะคะยังคงเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แต่ว่าถ้าเราเพิ่มฟีนอลเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่อยู่บนเส้นสมดุลสีดำตรงนี้นะคะเราจะพบว่าของเหลวผสมนี้เนี่ยเริ่มที่จะแยกเป็น2เฟสนะคะ2เฟสในที่นี้ก็คือถ้าในการทดลองเด็กๆจะเริ่มเห็นว่าสารละลายผสมนั้นมันขุ่นนะคะแต่ว่าถ้ายังคงเพิ่มปริมาณฟีนอลไปเรื่อยๆอีกนะคะจะพบว่าสารละลายผสมนั้นเป็น2เฟสโดยสมบูรณ์เลยนะคะก็คือตกอยู่ในโซนนี้ของพื้นที่กราฟนะคะนั่นก็คือจะเห็นว่าสารละลายแยกชั้นกันนะคะเป็น2ชั้นในกรณีของการทดลองเราแบบนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดที่ของเหลว2ชนิดนี้สามารถละลายกันได้นะคะคือจุดตรงนี้นะคะเราเรียกว่าอุณหภูมิสารละลายวิกฤตอ่านค่าก็คือตามแกน y ตรงนี้นะคะตัวย่อก็คือ CST และองค์ประกอบณจุดตรงนี้นะคะเราเรียกว่าองค์ประกอบสารละลายวิกฤตอ่านค่าตามแกน x ตัวย่อก็คือ CSC นั่นเองนะคะทีนี้ของเหลว2ชนิดที่ละลายกันได้บางส่วนอย่างที่กล่าวไปเนี่ยยังอาจจะเขียนแผนผังวัฏภาคได้ในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าแรงกระทำระหว่างโมเลกุลของสารบริสุทธิ์นั้นๆมันเป็นอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นแผนผังวัฏภาคของระบบน้ำและไตรเอทิลเอมีนนะคะหรือแผนผังวัฏภาคของระบบน้ำและนิโคทีนดังรูปนี้นะคะใน2รูปนี้เด็กๆจะเห็นว่าลักษณะกราฟมีความแตกต่างกันในกรณีรูปด้านซ้ายนะคะเราจะเห็นจุดที่มีอุณหภูมิต่ำสุดตรงนี้นะคะหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า lower critical solution temperature นั่นเองตัวย่อคือ TLC นะคะส่วนด้านขวาตรงนี้เด็กๆจะเห็นว่ามี2จุดเลยก็คือจุดด้านบนก็คือจุดที่แสดงถึง upper critical solution temperature ตัวย่อก็คือ UCST นะคะส่วนด้านล่างก็คือเป็นจุดที่แสดงถึงอุณหภูมิต่ำสุดซึ่งก็คือ TLC นั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นสารที่เราศึกษาเนี่ยจะได้ออกมาเป็นแผนผังวัฏภาคแบบไหนก็อย่างที่กล่าวไปแล้วคือขึ้นอยู่กับแรงกระทำระหว่างโมเลกุลของสารนั้นนั่นเองนะคะต่อมาเรามาดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงเฟสนะคะรูปด้านขวาเป็นตัวอย่างของแผนผังวัฏภาคของระบบฟีนอลและน้ำนะคะหากอาจารย์เริ่มจากองค์ประกอบ XA ตรงนี้นะคะที่อุณหภูมิ S ก็คือจุดตรงนี้นะคะแล้วเราลดอุณหภูมิลงมาเรื่อยๆจนถึงจุด E ซึ่งเป็นจุดที่อยู่บนเส้นสมดุลสีดำทึบตรงนี้พอดีนะคะณจุด E ตรงนี้จะเป็นจุดที่ฟีนอลอิ่มตัวในน้ำจุดแรกนะคะแล้วจากตรงนี้เนี่ยสารละลายก็จะเริ่มแยกออกจากกันเป็น2เฟสนะคะแต่ในขณะนี้เนี่ยจะยังไม่เห็นการแบ่งเฟสชัดเจนเนื่องจากว่ายังอยู่บนเส้นสมดุลของกราฟพอดีนะคะหากเราลดอุณหภูมิลงมาจนถึงจุด A นะคะจะพบว่าสารละลายผสมของเราเนี่ยเห็นเป็น2เฟสชัดเจนนะคะโดยที่เฟสหนึ่งก็คือเฟส A ตัวนี้อีกเฟสหนึ่งก็คือเฟส B ตรงนี้นะคะแต่ละเฟสก็จะมีองค์ประกอบต่างกัน
จะดูว่าแต่ละเฟสมีองค์ประกอบอะไรก็ลากเส้นประลงมาตามนี้นะคะแล้วมาดูตรงแกน x นี้ก็จะได้ว่าเฟส A มีองค์ประกอบเป็น x 1ในขณะที่เฟส B มีองค์ประกอบเป็น x 2แบบนี้เป็นต้นนะคะทั้งนี้เราสามารถคำนวณปริมาณของสารทั้ง2เฟสนั้นได้นะคะโดยใช้กฎของเลเวอร์หรือ Lever Rule นั่นเองวิธีการคำนวณเด็กๆสามารถทำได้2แบบแรกก็คือการคำนวณจากอัตราส่วนโดยหมู่แบบที่2ก็คือการคำนวณจากอัตราส่วนโดยมวลนะคะซึ่ง2สมการที่ใช้ก็แสดงดังด้านล่างตรงนี้นะคะด้านซ้ายคือการคำนวณโดยใช้อัตราส่วนโดยโมลนะคะซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าเราจะมีสัดส่วนโมลระหว่างจำนวนโมลสารในเฟส1หารด้วยจำนวนโมลสารในเฟส2นั่นเองนะคะทีนี้จากกฎของเลเวอร์เนี่ยเราสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างสัดส่วนโมลนี้หรือสัดส่วนมวลนี้นะคะได้จากเส้นที่เชื่อมระหว่าง2เฟสนั่นเองนั่นก็คือเส้น AB ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเส้นไทยไลน์หรือเส้นผูกนั่นเองนะคะอาจารย์จะยกตัวอย่างการคำนวณของการใช้อัตราส่วนโดยโมลก่อนนะคะจากสมการตรงนี้เด็กๆจะเห็นว่าจำนวนโมลของสารในเฟสที่1หารด้วยจำนวนโมลของสารในเฟสที่2หรือนั่นก็คือโมลของเฟส A หารด้วยเฟส B นั่นเองนะคะจะหาได้จากความยาวของเส้น A ใหญ่ B เล็กหารด้วยความยาวของเส้น A เล็ก A ใหญ่ตรงนี้นั่นก็คือเส้น A ใหญ่ B เล็กตรงนี้นะคะหารด้วยความยาวของเส้น A เล็ก A ใหญ่ความยาวของเส้นตรงนี้เราสามารถดูได้เลยจากการลากลงมาตัดแกน x นะคะก็จะพบว่าความยาวของเส้น a ใหญ่ b เล็กหาได้จาก x 2ลบ xa ในขณะที่ความยาวของเส้น a เล็ก a ใหญ่ก็จะหาได้จาก xa ลบ x 1นั่นเองนะคะทีนี้หากนักศึกษาใช้การคำนวณจากอัตราส่วนโดยมวลตามสมการด้านขวาตรงนี้นะคะนั่นก็คือมีสัดส่วนมวลของเฟส1หารด้วยมวลของเฟส2นะคะเด็กๆจะต้องสร้างกราฟเฟสไดอะแกรมระหว่างอุณหภูมิในแนวแกน y นะคะส่วนแกน x เนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนโดยน้ำหนักของฟีนอลนะคะหรือสัดส่วนมวลของฟีนอลนั่นเองแทนที่จะเป็นเศษส่วนโมลแบบนี้นะคะต่อไปเป็นส่วนของการทดลองนะคะการทดลองจะแยกออกเป็น2ส่วนโดยส่วนแรกนี้จะเป็นการสร้างแผนผังวัฏภาคของระบบฟีนอลกับน้ำค่ะอุปกรณ์และสารเคมีแสดงดังนี้นะคะในขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆจะชั่งฟีนอลลงในแต่ละหลอดทดลองทั้งหมด6หลอดตามตารางนี้เลยนะคะจากนั้นใช้บิวเรตนะคะในการเติมน้ำโดยให้แต่ละหลอดเนี่ยปริมาณน้ำหนักน้ำและฟีนอลรวมกันเป็น6กรัมนะคะจากรูปด้านขวาตรงนี้เป็นตัวอย่างของหลอดทดลองที่6นะคะที่เราเตรียมได้ซึ่งเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในสารละลายในหลอดทดลองนี้นะคะแยกเป็น2ชั้นอย่างชัดเจนหลังจากที่เราชั่งสารครบทั้ง6หลอดแล้วนะคะเราก็ปิดปากหลอดทดลองด้วยจุกยางจากนั้นเสียบเทอร์โมมิเตอร์และแท่งคนสารลงไปนะคะต่อจากนี้ก็นำแต่ละหลอดทดลองเนี่ยไปให้ความร้อนนะคะโดยการจุ่มลงในวอเตอร์บาธนะแล้วก็คนสารไปเรื่อยๆสิ่งที่เด็กต้องสังเกตก็คือคอยสังเกตว่าสารละลายของเราเปลี่ยนจากขุ่นเป็นใสณอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะแล้วก็บันทึกอุณหภูมิไว้จากนั้นนำหลอดทดลองออกจากวอเตอร์บาธยังคงคนต่อเนื่องนะคะและสังเกตอีกทีว่าณอุณหภูมิเท่าไหร่ที่สารละลายของเราเปลี่ยนจากใสกลับมาเป็นขุ่นเหมือนเดิมบันทึกอุณหภูมิอีกเช่นกันนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้ค่าอุณหภูมิเฉลี่ยในการที่เราสังเกตได้จากสารละลายเปลี่ยนจากขุ่นเป็นใสและใสเป็นขุ่นนำไปทำกราฟต่อไปวิดีโอแสดงการทดลองดังต่อไปนี้นะคะ